พื้นป่าในประเทศไทยไม่ได้มีเพียงต้นไม้และสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่แต่ทว่าตามความเชื่อของชาวบ้านอาจมีสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติซ่อนเร้นอยู่ในป่าด้วยและหนึ่งในพื้นป่าที่เป็นตำนานกล่าวขานนั่นก็คือเทือกเขาตะนาวศรีที่เคยมีอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกไปหลายลำและเชื่อกันว่าเหตุการณ์อันน่าสลดนั้นเกิดจากอาถรรพ์ของเขาลมดูเทือกเขาตะนาวศรีคือพรมแดนระหว่างประเทศพม่ากับประเทศไทยเป็นเทือกเขาที่มีความยาวถึง834กิโลเมตรที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าและเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญหลายสายความสวยงามของเทือกเขาตะนาวศรีนั้นได้ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่ความสวยงามของพื้นป่าแห่งนี้ก็ได้ซ่อนเร้นความลี้ลับบางอย่างเอาไว้เช่นกันว่ากันว่าป่าแห่งนี้มีเสียงลมที่ดังโหยหวนชวนขนลุกราวกับว่ามีรถไฟหลายขบวนวิ่งอยู่กลางป่าเจ้าหน้าที่จะรู้กันดีว่าใครที่จะเข้าไปเดินป่าในจุดนี้ก็มักจะนอนกันไม่ได้เพราะจะมีเสียงลมดังอยู่ตลอดเวลาและมีอากาศที่เย็นเยือกในตอนกลางคืนนายจรัญข่าวนุ่นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้เล่าว่าป่าแห่งนี้ชาวกะเหรี่ยงเรียกว่าเขาพระพวงหรือเขาลมดูและด่านที่ติดกับชายแดนพม่าจะเป็นหน้าผาที่มีความลึกและสูงชันหน้าหวาดเสียวทั้งยังมีลมแรงปะทะหน้าผาม้วนตัวพร้อมจะดูดทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าลงไปยังก้นเหวลึกอยู่ตลอดเวลาและเสียงลมที่โหยหวนชวนวังเวงนี้ทำให้ชาวบ้านไม่มีใครใจกล้าที่จะขึ้นมาบนหุบเขาแห่งนี้หากมีความจำเป็นก็จะเดินทางเฉพาะบริเวณด้านล่างของตีนเขาเพียงเท่านั้นและเจ้าหน้าที่อุทยานต่างก็รู้ดีว่าอาถรรพ์แห่งเขาลมดูดนั้นเกิดจากลมธรรมชาติเป็นลมที่พัดมาจากฝั่งพม่าที่ตีเข้าปะทะกับเทือกเขาตะนาวศรีด้วยความเร็วย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2554ได้เกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกซ้ำซ้อนกันถึง3ครั้งภายในเวลา9วันทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง17ศพที่ป่าแก่งกระจานโดยเหตุการณ์ลักษณะนี้แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2554เฮลิคอปเตอร์รุ่นฮิวอีที่ใช้ตรวจตราการลักลอบตัดไม้ได้ขาดการติดต่อไปจนกระทั่งมีการยืนยันว่าเฮลิคอปเตอร์ได้ตกที่กลางป่าชายแดนไทยเมียนมาใกล้กับเทือกเขาตะนาวศรีมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด5ศพการจะเอาร่างทั้ง5ออกมาจากป่าต้องใช้เวลาถึง2วันด้วยเหตุนี้จึงมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ใกล้กับเขาตะนาวศรีสร้างเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวเพื่อจะนำเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคบินเข้าไปรับศพแต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ไม่ดีนักทำให้เกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคชนเข้ากับภูเขาใกล้กับจุดเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ลำแรกประมาณ2กิโลเมตรส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก9ศพถัดมาไม่กี่วันเฮลิคอปเตอร์เบล212ของศูนย์การบินกองทัพบกที่กำลังบินไปลำเลียงศพผู้เสียชีวิตก็มาเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเป็นลำที่3ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก3ศพและบาดเจ็บอีก1รายสร้างความเศร้าโศกให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
อาถรรพ์ของเขาลมดูดไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องเล่าแต่ยังมีความจริงที่ใครได้มาสัมผัสต่างก็ต้องขนลุกจากเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ตกและมีผู้เสียชีวิตถึง17 ศพตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเชื่อว่าตัวเลข17ถือเป็นเลขอาถรรพ์หากเขียนกลับหัวในภาษากะเหรี่ยงจะมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับความตายแม้ว่าอาถรรพ์นั้นจะเกิดจากแรงลมธรรมชาติแต่ชาวกะเหรี่ยงก็เชื่อว่าผืนป่าตามแนวเทือกเขาตะนาวสี่นั้นมีชีวิตมีจิตวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาท่านมีจริงและท่านก็คอยปกปักรักษาผืนป่าหากใครที่ได้เข้ามาแล้วก็ต้องยกมือไหว้เพื่อเป็นการขออนุญาตและขอขมาผืนป่าส่วนความเฮี้ยนและอาถรรพ์ที่เล่าสืบต่อกันมานั้นเกิดจากการลบหลู่สิ่งเหนือธรรมชาติหรือลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาหากใครเข้าไปแล้วไม่ได้ขอขมาก็อาจจะเจอดีและอาจจะหาทางออกจากป่าไม่ได้อีกเลยนายโบลาลามีมิชาวกะร่างที่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานและกู้ภัยได้เล่าว่าครั้งที่เกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนั้นเป็นแนวรบเก่าของพม่ากะเหรี่ยงและกะร่างหากกองกำลังฝ่ายใดเสียชีวิตก็จะนำศพไปโยนทิ้งไว้ที่จุดเดียวกับที่เฮลิคอปเตอร์ตกทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นป่าช้าที่วังเวงและไม่มีใครผู้ใดกล้าเข้าไปยังบริเวณนั้นและความน่ากลัวก็ไม่ได้มีเพียงแค่ความวังเวงของพื้นป่ากับบริเวณป่าช้าเพียงเท่านั้นแต่ทว่านายโบลาลายังเคยได้ยินเสียงคนใส่รองเท้าบูทเดินวนรอบเต็นท์ของพวกตนในตอนกลางคืนในช่วงที่นอนเฝ้าศพของทหารทั้ง5 นายรอการลำเลียงศพออกจากป่าและระหว่างที่กำลังจะนอนทุกคนก็ได้เห็นแสงไฟลูกโตพุ่งมาตรงจุดที่ทั้ง5 ศพวางเรียงกันอยู่แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเกิดเหตุการณ์ลี้ลับดังกล่าวขึ้นเจ้าหน้าที่และกู้ภัยต่างทำพิธีอัญเชิญวิญญาณกลับบ้านและเส้นไหว้ขอขมาหลังจากวันนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ได้ยินหรือมองเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติอีกเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจึงยืนยันได้ว่าป่าแห่งนี้มีสิ่งลี้ลับและอาถรรพ์อยู่จริงจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่ามานี้ทั้งเสียงลมโหยหวนที่พัดผ่านช่องเขาลมแรงที่ทำให้อากาศเย็นเยือกและเรื่องเล่าอาถรรพ์มากมายอาจทำให้หลายคนเปลี่ยนใจไม่กล้าเดินเข้าไปในป่าอาถรรพ์แห่งนี้อีกแล้วก็เป็นได้ก็จบไปแล้วนะครับกับช่วงเรื่องเล่าหลอนในตอนอาถรรพ์เขาลมดูดเทือกเขาตะนาวสี่เรื่องลี้ลับเรื่องต่อไปอยากให้ทีมงานหลอนไดอารี่นำเสนอเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ